ดีพีเอฟซีครับนะครับเจออาจารย์
สวัสดีครับขอสวัสดี PFC ทุกๆคนนะครับวันนี้ผมก็ได้กลับมาทำที่พัดครับผมให้เสร็จนะครับทุกคนมันยังไม่สมบูรณ์นะครับทุกคนแล้วก็การเดินทางข้างมาเนี่ยผมก็ได้ทำเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนคือเพื่อเดินง่ายนะครับทุกคนขึ้นลงจะได้ง่ายนะครับเพราะว่ากองไผ่เนี่ยหน้าไผ่เนี่ยเวลามันโดนเรานะทุกคนมันไม่ใช่แค่ว่าเจ็บแป๊ดเดียวนะบางทีเนี่ยมันปวดนานมากนะครับทุกคนแล้วก็สิ่งที่ผมจะมาต่อเติมต่อไปก็คือเตานะครับเตาหุงข้าวนะครับทุกคนผมก็ได้เผื่อไม้เอาไว้แล้วนะเผื่อไม้เอาไว้ด้านนี้นะครับเพื่อจะทำกับข้าวกินเล็กๆน้อยๆนะทุกคนเอาโอเคทุกคนตอนนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวเรามาลงมือทำเตาก็เลยดีกว่า
ครับทุกคนตอนนี้ฝนเนี่ยได้เทลงมานะครับเทลงมาแบบกระทันหันแบบเราไม่รู้ตัวนะมันไม่ค่อยแรงนะทุกคนแต่ลมเนี่ยแรงมากๆเลยนะครับทุกคนก็เป็นเรื่องดีนะครับบรรยากาศแล้วก็ดินเนี่ยมันจะได้ชื้นเพิ่มขึ้นอีกหน่อยนะทุกคนก็เมื่อ 4-5 วันที่แล้วฝนก็ได้ตกนะได้ตกลงมาหนักพอสมควรแล้วก็ทำให้ดินเนี่ยเรากลับมาดูมันมีน้ำมีท่าขึ้นมาเยอะเลยมาซ้ำอีกรอบเนี่ยผมคิดว่าน่าจะชื้นดีขึ้นไปอีกนะทุกคนโอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์ก่อนว่าฝนน่าจะตกหนักหรือเปล่านะ
ครับทุกคนตอนนี้ฝนได้เทกระหนักลงมาอย่างแรงเลยนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยไม่ได้ติดไฟชิดมาด้วยนะครับ ไม่คาดคิดว่าฝนเนี่ยมันจะตกขนาดนี้นะครับ ทุกคนโอ้ตอนนี้มาแรงมากๆเลยนะครับ ผมคิดว่าผมจะทำงานต่อไปได้หรือเปล่าไม่รู้นะครับ แล้วก็จะกลับบ้านก็น่าจะมืดตาทางนะผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับ ทุกคนเนาะโอ้นี่คือเกิดจากความประมาทของเราเองนะทุกคนมันไม่ได้เป็นความผิดอะไรเลยนะครับเพราะว่าไฟชิดเราก็มีนะแต่เราไม่ได้เอามาด้วยนะครับเนื่องจากคิดว่าฝนเนี่ยมันจะไม่ตกนะทุกคนแต่อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ทุกอย่างนะอย่าดูแดดเปิดดีๆจู่ๆก็ฝนตกลงมาเฉยเลยเนาะมันเป็นอย่างนี้แหละทุกคนเวลาการเข้าป่านะครับเราจะประมาทไม่ได้นะครับเพราะว่าสถานการณ์ฉุกเฉินอย่างนี้เนี่ยเราไม่สามารถที่จะหาอะไรหลบได้นะครับเนื่องจากเราจะติดไปชิดมาอย่างเดียวนะครับทุกคนโอเคทุกคนยังไงมันก็เปียกอยู่แล้วนะครับเราก็ต้องโทรต่อไปแล้วกันนะครับทุกคนครับทุกคนตอนนี้เตาของผมก็ยังไม่เสร็จนะครับทุกคนโอ้มันไม่ไหวแล้วนะทุกคนอากาศมันหนาวมากเลยนะโอ้โหตกแรงมากๆเลยทุกคนเอาไงต่อก็ยังไม่รู้เลยนะทุกคนตอนนี้แต่ก็ห้างเนี่ยผมจะต้องมานอนให้ได้นะครับโอ้วันนี้หนาวมากๆเลยทุกคนโอ้โหน่าจะชื้นอย่างดีแหละตอนนี้ครับทุกคนจากที่ผมเนี่ยได้ขึ้นไปยอดเขาไปทำห้างที่ผมได้ทำไว้ห้างบอกกระไผ่นะผมก็เจออุปสรรคคือฝนเนี่ยได้ตกลงมาอย่างแรงนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยผมไม่ได้เอาไฟชิดมานะครับไม่ได้เอาไฟชิดมาชุดที่ผมใส่ติดตัวมาก็เปียกหมดนะพวกเปรย์พวกผ้าห่มก็หมดเลยทุกคนแต่ก็ใส่ถุงไว้นั่นแหละแต่ว่าถุงมาขาดทุกคนไม่ได้ดูนะครับก็เลยทำให้เปรย์พวกผ้าห่มเนี่ยเปียกหมดเลยก็กลับมาก็เจออาจารย์ด้วยนะสวัสดีครับสวัสดีพีเอฟซีครับนะครับเจออาจารย์ด้วยนะครับก็เรียนเรื่องดีเหมือนกันนะทุกคนนะเราจะได้มันน่าคุยกันเดี๋ยวก็เราคุยกันเป็นชั่วโมงแล้วนะใช่ครับคุยกันจนนี่นะฝนหยุดไปแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยที่จริงเนี่ยผมยังไม่ท้อนะครับที่ผมจะทำให้มันเสร็จเนี่ยแต่ว่าปัญหาก็คือชาร์จแบตไม่ได้นะครับแบตมันหมดด้วยนะครับก็โกโปรเนี่ยคือกล้องพวกนี้มันเปียกน้ำได้เนาะใช่ครับมันเปียกน้ำได้แต่ว่า power bank เนี่ยมันเปียกน้ำไม่ได้มันปัญหามันคือมันอยู่ตัวนี้นะครับทุกคนก็ตั้งใจไว้อย่างดีแหละต้องมานอนให้ได้นะทุกคนนอนให้ได้สักคืนหนึ่งแหละไม่รู้ว่าจะดูซิว่ามันจะมีอะไรไหมนะหรือว่ามันจะมีอะไรให้เราดูเป็นพิเศษหรือเปล่าในห้างไผ่ก็ไผ่น้ำนะทุกคนก็นี่แหละทุกคนโอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยจะขอตัวแล้วก็จะเดินทางกลับบ้านนะก็พูดเยอะเกินก็อาจจะน่าราคานะครับทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็จะขอจบเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็ไปเจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะครับใครที่เข้ามาให้คลิปวิดีโอครับผมก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมสิกันแล้วกันนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับนี่คือบรรยากาศหลานฝนตกเสร็จนะทุกคนนี่บรรยากาศดีขึ้นเยอะเลยนะครับ